ลองจินตนาการถึงเครื่องจักรสงครามเพียงชิ้นเดียวนะคะที่แบบมีอำนาจทำลายล้างระดับที่สามารถลบประเทศทั้งประเทศให้หายไปจากแผนที่โลกได้ดูสิคะแล้วลองนึกภาพต่อไปนะคะว่ามันมีกฎหมายฉบับหนึ่งเลยนะที่บังคับให้รัฐบาลต้องรักษาเครื่องจักรระดับมหาประไลนี้ให้ลอยลำคุมเชิงอยู่กลางมหาสมุทรทั่วโลกให้ครบ11ลำตลอดเวลาแบบว่าห้ามขาดเลยแม้แต่ลำเดียวใช่ไหมครับห้ามขาดเลยค่ะไม่ว่าต้นทุนทางเศรษฐกิจหรือว่าความตึงเครียดทางการเมืองตอนนั้นจะพุ่งสูงแค่ไหนก็ตามแต่มันคือความเป็นจริงของกองทัพเรือสหรัฐที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลในวันนี้ค่ะครับผมน่าสนใจมากโอเคเรามาค่อยๆแกะข้อมูลเรื่องนี้กันนะคะสิ่งที่เอกสารและรายงานหลายชิ้นชี้ให้เห็นตรงกันเลยก็คือสหรัฐกำลังอยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่าเร่งเครื่องสร้างยุทโธปกรณ์แบบลืมตายโดยเฉพาะโปรเจกต์อภิมหาเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Ford Class ค่ะคือสิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลกองนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงจุดตัดระหว่างความบีบคั้นทางกฎหมายแล้วก็ความเป็นจริงทางเทคโนโลยีครับฮะมันบีบคั้นยังไงคะเวลาเราพูดถึงเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงแค่ยานพาหนะนะครับแต่มันคือเมืองลอยน้ำที่มีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์มีรันเวย์แล้วก็มีฐานทัพอากาศในตัวเองเลยอ๋อคือสเกลมันใหญ่มากใหญ่มากครับทีนี้ปัญหาของสหรัฐคือเรือรุ่นเก่าอย่าง Nimitz Class ซึ่งเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของกองทัพเรือมาอย่างยาวนานเนี่ยมันกำลังทยอยหมดอายุไขทางวิศวกรรมครับก็คือถึงเวลาที่ของมันต้องพังตามสภาพใช่ไหมคะถูกต้องครับพวกเขาไม่สามารถแค่เอาเรือเก่าไปปะผุซ่อมแซมเหมือนรถยนต์ทั่วไปได้อีกต่อไปแล้วเพราะโครงสร้างพื้นฐานของมันเนี่ยรองรับเทคโนโลยีสงครามยุคใหม่ไม่ไหวแล้วเข้าใจเลยค่ะการสร้าง Ford Class ขึ้นมามันเลยไม่ใช่แค่การแบบอยากได้ของเล่นใหม่แต่มันเป็นไฟต์บังคับทางโครงสร้างเลยครับเพื่อไม่ให้ตัวเลขกำลังรบตกลงไปต่ำกว่าเกณฑ์11ลำที่กฎหมายระบุไว้คลาสกำลังทยอยพังไปทีละลำทำไมกลยุทธ์การสร้างเรือรุ่น Ford Class ถึงออกมาในรูปแบบของการเทหน้าตักขนาดนี้ล่ะคะเทหน้าตักยังไงหรอครับก็ข้อมูลระบุชัดเจนเลยค่ะว่ากองทัพเรือสหรัฐมีแผนจะสร้างเรือรุ่นนี้ถึง 4-10 ลำในระยะยาวแต่ที่พีคคือพวกเขากำลังเปิดหน้างานสร้างเรือหลายลำพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันเลยนะคะใช่ครับมีการสร้างซ้อนกันจริงๆคือถ้ามองในมุมของโลจิสติกหรืองบประมาณเนี่ยการสร้างอภิมหาโปรเจกต์หลายอันชนกันแบบนี้มันดูเป็นคอขวดที่บีบคั้นทรัพยากรอย่างมหาศาลเลยไม่ใช่เหรอคะทำไมเขาถึงไม่ใช้วิธีค่อยๆสร้างค่อยๆทยอยเปลี่ยนไปทีละลำล่ะคะคือถ้าเรามองเจาะลงไปที่กลไกการสร้างเรือระดับนี้เนี่ยเราจะพบว่ามันใช้เวลาดำเนินการต่อลำนานหลายปีมากเลยนะครับโหนานแค่ไหนคะเนี่ยก็ตั้งแต่เริ่มวางกระดูกงูไปจนถึงวันที่พร้อมรบจริงอาจจะกินเวลาเป็นทศวรรษครับหากกองทัพเรือเลือกใช้วิธีทยอยสร้างทีละลำกว่าลำใหม่จะเสร็จลำเก่าก็อาจจะต้องปลดระวางไปก่อนหน้านั้นแล้วหลายลำเลยตัวเลข11ลำมันก็จะไม่ถึงสิคะแบบนั้นใช่เลยครับมันจะทำให้เกิดช่องโหว่ทางยุทธศาสตร์ทันทีตัวเลขอาจจะหล่นจาก11ไปเหลือแค่8หรือ9ลำในช่วงรอยต่อซึ่งในทางทหารเนี่ยช่องโหว่ด้านเวลาเพียงไม่กี่ปีมันคือจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดเลยครับแบบนี้นี่เองการเปิดสายการผลิตซ้อนกันหลายลำมันจึงเป็นวิธีเดียวที่จะรับประกันได้ว่าพอเรือนิมิตลำหนึ่งถูกดึงออกจากระบบจะมีเรือฟอร์ดอีกลำเสียบแทนที่ได้ทันทีโดยที่กราฟอำนาจการรบไม่ตกลงมาครับซึ่งถ้าเราดูเส้นเวลาในปัจจุบันนะคะตอนนี้เราอยู่กันในปี 2026 ข้อมูลรายงานว่าเรือ Ford Class ลำที่ 2 ที่มีชื่อว่า USS John F. Kennedy หรือรหัสประจำการ CVN 79เพิ่งจะเข้าสู่กระบวนการทดสอบที่เรียกว่า Sea Trials ไปหมาดๆเลยครับผมเพิ่งเริ่มทดสอบเลยแล้วก็มีคิวจะเข้าประจำการจริงในปี 2027 ด้วยนะคะในขณะเดียวกันลำที่ 3 อย่าง USS Enterprise รหัส CVN 80ลำที่ 4 รหัส CVN 81ที่ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการและก็ลำที่ 5 อย่าง USS Dulles Miller ก็กำลังต่อคิวอยู่ในกระบวนการสร้างแล้วใช่ครับคิวแน่นมากเดี๋ยวนะคะอยากให้ช่วยขยายความคำว่า Sea Trials นิดหนึ่งค่ะเพราะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่แค่การเอาเรือไปขับวนดูรอบๆอ่าวแน่ๆมันมีความซับซ้อนอะไรซ่อนอยู่ในนั้นคะถึงต้องใช้เวลาทดสอบกันเป็นปีๆก่อนจะส่งมอบได้กระบวนการ Sea Trials เนี่ยมันคือการนำระบบทั้งหมดไปเผชิญกับขีดจำกัดสูงสุดในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้ครับยังไงนะคะสภาพแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้
ก็มหาสมุทรไม่ใช่สระน้ำไงครับการทดสอบนี้คือการรีดเค้นสมรรถนะของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เลยนะว่ามันสามารถจ่ายพลังงานมหาศาลให้กับระบบดีดตัวเครื่องบินรุ่นใหม่ได้เสถียรหรือเปล่าเวลาที่ต้องเจอกับคลื่นลมแรงจัด โหทดสอบระบบดีดเครื่องบินกลางคลื่นแรงๆเลยเหรอคะ ใช่ครับ แล้วพวกระบบเรดาร์กับการสื่อสารล่ะ จะทำงานร่วมกันยังไงเมื่ออยู่กลางทะเลลึก มันคือการทดสอบว่าเมืองลอยน้ำแห่งนี้สามารถเอาชีวิตรอดและทำการรบได้จริงตามสเปคที่เขียนไว้บนกระดาษหรือเปล่าครับ แสดงว่าห้ามพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว ถูกต้องครับ หากมีข้อบกพร่องทางวิศวกรรมเพียงจุดเดียวในเตาปฏิกรณ์หรือในระบบขับเคลื่อน มันต้องถูกแก้ให้จบตรงนี้ ไม่ใช่ปล่อยให้ไปพังตอนที่เผชิญหน้ากับศัตรูจริง เข้าใจแล้วค่ะ ๆ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมไทม์ไลน์มันถึงตึงเครียดมาก ลำหนึ่งอยู่ในทะเลกำลังทดสอบเค้นสมรรถนะ ในขณะที่อีก 3-4 ลำกำลังถูกเร่งประกอบอยู่ในอู่ต่อเรือพร้อมๆกัน พอฟังแบบนี้ภาพมันเริ่มชัดขึ้นเลยค่ะว่า กลไกการทดแทนของเก่ามันบีบคั้นแล้วก็ใช้พลังงานมหาศาลแค่ไหน แต่ว่าพอเปิดข้อมูลส่วนต่อไปดูเนี่ย มันทำให้เราตระหนักเลยนะคะว่า เรื่องที่คุยกันมาทั้งหมด ไอ้กฎหมาย 11 ลำการหมดอายุของรุ่นนิมิตมันเป็นแค่ปัญหาในบ้าน เป็นแค่ตัวเลขบนตาราง Excel ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเท่านั้นเอง แล้วของจริงมันคืออะไรล่ะครับ ความน่ากลัวหรือแรงกดดันของจริงมันไม่ได้อยู่ในกรุงวอชิงตัน แต่มันกำลังเกิดขึ้นกลางมหาสมุทรจริงๆใช่ไหมคะ จริงครับสหรัฐไม่ได้กำลังสร้างเรืออยู่ในสุญญากาศนะครับ ฮะมีคนอื่นกำลังสร้างเหมือนกัน ใช่เลย ข้อมูลชี้ให้เห็นชัดเจน ถึงความเคลื่อนไหวของคู่แข่งระดับโลก โดยเฉพาะประเทศจีนครับ ที่กำลังขยายขนาดและขีดความสามารถของกองทัพเรือตัวเอง ด้วยความเร็วที่น่าตกใจมาก แบบว่าสร้างรัวๆไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสหรัฐกำลังวิ่งวุ่นเพื่อรักษาสถานะ หรือพูดง่ายๆคือการสร้างของใหม่เพื่อทดแทนของเก่าให้เท่าทุน ในขณะที่จีนกำลังเพิ่มจำนวนสุทธิของกองเรือตัวเอง นี่แหละครับคือสมการที่ทำให้วอชิงตันนั่งไม่ติด โหชอบประเด็นนี้มากค่ะ สหรัฐกำลังเหนื่อยแทบตายเพื่อวิ่งให้อยู่กับที่ คือแค่รักษา 11 ลำเอาไว้ให้ได้ ในขณะที่คู่แข่งกำลังวิ่งพุ่งไปข้างหน้าเพื่อขยายอำนาจ มันเหมือนกับสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานในเกมหมากรุกระดับโลกเลยนะคะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ลองนึกภาพตามนะคะ สหรัฐมีหมากสำคัญอย่างตัว King หรือก็คือเรือสุดยอดเทคโนโลยีอย่าง USS Gerald R. Ford ซึ่งเป็นเรือรุ่นใหม่ลำแรกสุดของโครงการ ข้อมูลระบุว่าตอนนี้เรือลำนี้ไม่ได้ถูกจอดโชว์ความยิ่งใหญ่อยู่ที่บ้านนะคะ แต่ถูกส่งไปปฏิบัติการจริง สัมผัสความขัดแย้งของจริงในสมรภูมิตะวันออกกลางแล้ว ใช่ครับ ลงพื้นที่จริงแล้ว มันเหมือนสหรัฐถูกบังคับให้ต้องเอาตัวคิงของตัวเอง ลงไปคลุกฝุ่นสู้กับหมากเบี้ยในพื้นที่ตะวันออกกลาง ที่เต็มไปด้วยไฟสงครามย่อยๆ ในขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามอย่างจีนก็กำลังเงียบๆ อาศัยจังหวะนี้เพิ่มหมากควีนลงมาบนกระดานฝั่งตัวเองอย่างต่อเนื่อง สหรัฐเจอโจทย์สองหน้าแบบนี้พร้อมกัน มันส่งผลต่อยุทธศาสตร์การสร้างเรือที่เหลือยังไงบ้างคะ โห การนำเรือ USS Gerald R. Ford ไปใช้งานจริงในตัวออกกลางเนี่ย มันคือตัวแปรที่เปลี่ยนสมการทั้งหมดเลยครับ ยังไงคะ เมื่อสุดยอดอาวุธถูกส่งลงพื้นที่ที่มีความขัดแย้งสูง แล้วก็มีการปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่อง มันไม่ได้หมายถึงแค่การขู่ฝ่อเพื่อรักษาสันติภาพนะครับ แต่มันหมายถึงการสึกหรอของยุทโธปกรณ์อย่างหนักเลย อ๋อ คือใช้งานหนักมาก ใช่ครับ เครื่องบินต้องบินขึ้นลงตลอดเวลา ระบบเรดาร์ต้องทำงาน 24 ชั่วโมง ลูกเรือก็อยู่ในภาวะตึงเครียดสูงสุด ความสึกหรอในสภาพใช้งานจริงแบบนี้ จะเร่งให้เรือต้องเข้าสู่กระบวนการซ่อมบำรุงเร็วกว่ากำหนดการปกติครับ เดี๋ยวนะคะ แสดงว่ายิ่งใช้หนักก็ยิ่งต้องเรียกกลับมาซ่อมเร็วขึ้น ถูกต้องเลยครับ และนี่แหละคือกลไกสำคัญที่ย้อนกลับไปตอบคำถามเรื่องการสร้างเรือพร้อมกันหลายลำ เมื่อเรือลำที่ลอยลำอยู่ต้องเผชิญกับไฟสงครามในตะวันออกกลาง สหรัฐก็ยิ่งตระหนักว่าแค่การมีเรือ 11 ลำอาจจะไม่พอรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดแล้วครับ เพราะบางลำอาจจะจอดซ่อมอยู่ ใช่เลยครับ หากเรือที่ประจำการอยู่ต้องถอนตัวกลับมาซ่อมบำรุงเพราะบอบช้ำจากตะวันออกกลาง ในขณะที่มหาสมุทรแปซิฟิกกำลังต้องการการปรากฏตัวของกองเรือ เพื่อขานอำนาจกับจีน สหรัฐจะเอาเรือที่ไหนไปอุดช่องว่างนั้นล่ะครับ จริงด้วยค่ะ แรงกดดันจากตะวันออกกลาง จึงเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย ที่ทำให้โครงการ Ford Class เนี่ยไม่สามารถล่าช้าได้เลยแม้แต่วันเดียวครับ
ลว่าสถานการณ์จริงในตะวันออกกลางเป็นเหมือนบททดสอบสุดโหดที่ทำให้สหรัฐตื่นรู้เลยนะคะว่ากองเรือที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยมันอาจจะตึงมือเกินไปแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้สหรัฐต้องแบกรับภารกิจถึง3ทางพร้อมกันเลยนะคะ 3 ทางเลยเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ ก็ถ้าเรากางข้อมูลทั้งหมดที่เราเพิ่งคุยกันมาดูนะคะทางแรกคือความพยายามจัดการกับปัญหาในบ้านต้องปฏิบัติตามกฎหมายเหล็กที่บังคับให้มีเรือ11ลำเพื่อรับไม้ต่อจากรุ่นนิมิสครับ อันนี้เรื่องกฎหมาย ส่วนทางที่2คือการต้องเร่งสปีดแข่งกับจีนที่กำลังเดินหน้าขยายกองเรือแบบเต็มสูบเพื่อท้าทายอำนาจเบอร์ 1ใช่ครับ ภัยคุกคามทางยุทธศาสตร์ แล้วทางที่3ก็คือกองไฟตรงหน้าที่กำลังลุกโชนในตะวันออกกลาง ซึ่งกำลังเผาผลาญทรัพยากร และอายุการใช้งานของเรือที่เพิ่งสร้างเสร็จไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ สรุปได้เห็นภาพมากๆครับ นี่คือการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างที่เดิมพันด้วยอำนาจนำของสหรัฐบนเวทีโลกเลยก็ว่าได้ครับ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ แน่นอนครับ โครงการ Ford Class จึงไม่ได้มีความหมายแค่เรื่องของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมทางทะเลเท่านั้น แต่มันคือเครื่องมือเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็เป็นรูปธรรมเพียงหนึ่งเดียว ที่สหรัฐเชื่อว่าจะสามารถใช้รักษาระเบียบโลกในแบบที่ตัวเองต้องการเอาไว้ได้ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเลย ครับ การมีฐานทัพอากาศเคลื่อนที่ ซึ่งสามารถพุ่งทะยานไปได้ทุกที่บนโลก โดยไม่ต้องขออนุญาตใครเนี่ย มันคือกลไกการป้องปรามที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษยชาติเคยสร้างมาเลยนะครับ แต่ดูเหมือนต้นทุนมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใช่ครับ โดยบริบทที่ซับซ้อนขึ้น ทั้งจากการพังงาดขึ้นมาของจีน และการดึงรั้งของความขัดแย้งในตะวันออกกลางทำให้ต้นทุนในการรักษากลไกการป้องปรามที่ว่านี้ มันพุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยแหละครับ